ลับมาพบกับ Kiss Cooking ค่ะวันนี้มีไอเดียการทำข้าวปั้นมาฝากนะคะนอกจากอร่อยแล้วยังน่ารักน่ารับประทานอีกด้วยเสิร์ฟพร้อมกับไก่ทอดร้อนๆนะคะของโปรดของน้องๆหลายๆคนไปดูวิธีทำกันเลยค่ะมาเตรียมในส่วนของข้าวกันค่ะแบ่งข้าวสวยเป็น2ส่วนเอาส่วนหนึ่งนะคะมาคลุกกับซอสปรุงรสพอคลุกข้าวจนออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะคะก็พักเอาไว้ค่ะทีนี้ก็มาลงมือปั้นข้าวกันเลยค่ะปั้นข้าวสีขาวเป็นหัวเห็ดก่อนนะแล้วก็ปั้นสีน้ำตาลค่ะตรงนี้จะเป็นส่วนของต้นเห็ดนั่นเองพอปั้นข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็อย่าลืมเอาไปห่อพลาสติกแรปกันลมไว้ก่อนนะทีนี้ก็มาเตรียมตกแต่งกันเลยค่ะตัดชีสและปูอัดให้เป็นรูปวงกลมพอทุกอย่างพร้อมแล้วก็นำมาประกอบร่างได้เลยค่ะแกะพลาสติกแรปออกจากข้าวตกแต่งด้วยชีสและปูอัดให้เป็นรูปเห็ดนะคะแบบนี้ไก่ของเราได้ที่แล้วนะคะก็มาเตรียมทอดไก่ไว้ก่อนค่ะทอดจนไก่สุกนะคะพักไว้ให้เสด็จน้ำมัน
Oreo ทำไม่ยากเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟกับไก่ทอดแล้วค่ะ ครั้งหน้า Kiss Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากนะคะ กด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ